เด็กดอนแฟนโคแบทติดท็อป1-8สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับตอนนี้อยู่ช่วง Victory New และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูทัวร์นาเมนต์ของ New Format Tournament โดย Judy Form Judy ครับทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้มีผู้แข่งทั้งหมด180ท่านนะครับที่ผมเลือกทัวร์นาเมนต์นี้มาเนื่องจากว่ามีเด็กของดอนแฟนแล้วก็เด็กของโคแบทนะติดท็อป1-8ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าทั้ง180ท่านเอาเด็กอะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับอันดับที่1เลยนะก็คือโคแบทนิมเฟียครับทุกคน23คนนะวิลเลจ53.2นะครับตอนนี้มาแรงมากๆเลยครับทุกคนอันดับที่2นะครับกิไลน่ากับดาร์กไลท์17คน 58.4% ครับอันดับที่3นะครับแบ็กกี้กับนิมเฟีย14คนวิลเลจ45.5% ครับอันดับที่4นะครับลิซาดอนนิมเฟีย11คนวิลเลจ45%ครับผมอันดับที่5นะครับดอนแฟนกับลูคาริโอ10คนนะวิลเลจ45%ครับอันดับที่6นะครับนิมเฟียเก็กโคงะ7คนวิลเลจ50%ครับทุกคนอันดับที่7นะครับซิวารีออริคอริโอ6คนนะวิลเลจ58%นะครับและอันดับที่8นะครับโคแบทกับดาร์กไลท์ครับผม5คนวิลเลจ51%นะครับถ้าเราดูจากวิลเลจนะครับจะเห็นว่าตัวกีน่ากับดาร์กไลท์นะครับผมวิลเลจค่อนข้างเยอะเลย58%นะครับอันดับ1ก็เล่นเด็กนี้ด้วยครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของเนี้ยซิวารีนะครับกับออริคอริโอครับก็วินเลทค่อนข้างเยอะ 58% เหมือนกันนะครับปัจจุบันอย่างที่บอกไปนะว่า EX มันน่าเล่นมากๆอ่ะหลายๆตัวเลยนะครับก็ทำให้เด็กนกเหลืองครับน่าจะอยู่ไปอีกยาวๆเลยครับทุกคนอันนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางของแชมป์นะครับมันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับผมก็ได้จดออกมาแล้วนะครับทุกคนแชมป์นะครับเล่นเด็กกิเลน่ากับดาร์กไลน์นะครับผมในรอบ32คนเขาเอาชนะโคแบทกับนิมเฟียมาได้ 2-0 ครับในรอบ16คนเขาเอาชนะเอฟฟี่นิมเฟียมาได้ 2-1 ครับในรอบ8คนเอาชนะโคแบทนิมเฟียมาได้ 2-0 ครับในรอบ4คนเอาชนะซิวารีพีจูนะครับมาได้ 2-1 ครับผมและในรอบชิงนะครับเขาชนะเด็กกิเลน่ากับดาร์กไลน์มาได้ 2-0 ครับทุกคนอันนี้เป็นหน้าตานะอันดับที่1-8เลยนะครับอันดับที่1 2แล้วก็อันดับที่5นะครับเล่นเด็กกิน่ากับดาร์กไลท์อันดับที่3นะครับเล่นซิวารีกับพีจูนะครับอันดับที่4นะครับตอนแฟนกับแลมพาดอสนะครับอันดับที่6นะครับโคแบทกับนิมเฟียอันดับที่7ครับปัดโวฟิโลโมซาและอันดับที่8ครับโคแบทกับนิมเฟียครับทุกคนเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปดูเด็กๆอันดับที่1-8กันเลยนะครับผมไปครับอันดับที่8นะครับเขาเล่นเด็กโคแบทกับนิมเฟียครับทุกคนอันดับที่8กับอันดับที่6นะครับเด็กจะแตกต่างแค่2ใบเท่านั้นนะครับอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับเพื่อนๆเขาได้ใส่นะครับซูแบทนะครับแบบใหม่มา2ใบนะครับทุกคนแปะ1จี้ตีไป10ดาเมจนะครับเมื่อตีไปแล้วโปเกมอนแอคทีฟของฝ่ายตรงข้ามจะติดพิษด้วยนะผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เขาได้ใส่นะครับโคแบทนะครับผมเป็นโคแบท EX ตัวใหม่เนาะมีเลือด170แปะ1จี้ตีไป70ดาเมจนะครับเมื่อตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษครับทุกคนครับเขาไม่ใส่ร่าง2มาเลยเพราะว่าเขาใส่แลคแคนดี้มา2ใบนะครับส่วนอีวุยนะครับตัวนี้นะครับเขาได้ใส่อีวุยแบบว่าตีหาเพื่อนนะครับผมเมื่อตีไปแล้วนะครับดึงโปเกมอน1ใบนะจากเด็กขึ้นมือถ้าเราดึงได้นิมเฟียไปอะไรที่ดีมากๆเลยครับเราจะได้อีโวนิมเฟียลงไปเลยอย่างเงี้ยครับทุกคนหรือว่าถ้าเราอีโวได้ตัวโคแบทถ้าเราสามารถอีโวตัวโคแบทได้ใช่ไหมครับผมแล้วก็รีทีทอีวุยมาเอาโคแบทไปตี70ดาเมจได้เลยนะครับผมแล้วเขาได้ใส่นิมเฟีย EX มานะครับเอาลงไปจั่วอย่างเดียวเลยครับทุกคนเพราะว่าเด็กนี้เล่นแต่ Energy มืดนะครับเพราะเขาใส่ดาร์กไลท์มาด้วยครับผมดาร์กไลท์ครับเหมือนเดิมแปะ1จี้นะครับผมก็ทำ20ดาเมจแก่ตัวหน้าของฝ่ายตรงข้ามนะแปะครบ3จี้ตีไป80ดาเมจครับผมแบ็กกี้ EX นะครับมีเลือด140ครับทุกคนแปะ2จี้ตีไป80ดาเมจนะครับเขาจะมี ability ด้วยนะครับ1ครั้งใน1เทิร์นนะครับผมถ้าโปเกมอนนี้นะครับอยู่ที่ Active Spot ก็คืออยู่ด้านหน้าของเรานะครับอาจจะสวิตช์นะครับ1โปเกมอนนะครับที่อยู่มาหน้าสำรองของฝ่ายตรงข้ามที่เลือดไม่เต็มนะครับขึ้นมาที่ Active Spot ครับทุกคนมันจะคล้ายๆกับไซรัสเนาะความสามารถใบนี้นะครับผมก็มองว่าดีนะครับเราอาจจะดึงมาปุ๊บนะครับตี80ไปเลยก็ได้เขาอาจจะตายแต่บางทีถ้าเราดึงมาปุ๊บตัวนี้อาจจะปิดดาเมจได้แต่ตัวหลังเราปิดได้เราอาจจะรีทีทเอาตัวหลังมาลุยก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับทุกคนครับเราได้ใส่โปรบอลเสิร์ฟไปอีก2โปรเซอร์รีเสิร์ชจวด2เลคแคนดี้อีโวจากล่าง1ไปล่าง3 2นะครับ6ใบนี้เป็นสามัญของเด็กนี้เลยนะครับเขามีเลดการ์ดมา1ใบมาตัดไม้ตัดมือผมถือว่าโอเคมีเจนเคป1ใบถือว่าโอเคนะครับถ้าเราเอาเจนเคปนะครับแปะให้โคแบทนะครับเลือดกลายเป็น190เลยครับทุกคนการที่ลูเกียตีมาก็เหลือเลือด10ยังไม่ตายนะครับผม
เขาได้มีไซรัส1ใบเนื่องจากดาเมจไม่ได้แรงมากอาจจะมีการถอยกลับไปใช่ไหมเราต้องไซรัสดึงขึ้นมาฆ่าอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของซิลเวอร์นะครับผมใบนี้นะครับก็เป็นใบที่ดีใบหนึ่งนะครับเมื่อเราใช้การใบนี้แล้วนะครับเราจะเอาการ์ดซัพพอร์เตอร์1ใบในมือของฝ่ายตรงข้ามนะครับกลับเข้ากองครับทุกคนผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะครับในการเล่นของเรานะก็เล่นได้ทั้งหมด2ท่านะครับท่าแรกก็คือเอาซูแบทไว้ข้างหน้าเลยนะครับแปะ1จี้ตีไปติดพิษนะครับแล้วก็อีโวโคแบทไปนะครับส่วนตัวนิมเฟียนะครับก็คอยอีโวด้านหลังจั่วการ์ดไปเรื่อยหาดาร์กไลน์มาคอยแปะจี้ช่วยแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดซูแบทไม่ขึ้นนะครับแล้วควรเล่นเป็นในส่วนของตัวอีวุยเนาะเอาอีวุยนะแปะ1จี้ตีไปก่อนนะครับถ้าณตอนนั้นมีแบ็กกี้นะครับอาจจะลงแบ็กกี้ไปก็ได้แต่ถ้าณตอนนั้นเราอยากจะหาโคแบทมากกว่าแล้วก็ลงนิมเฟียไปครับเพื่อจั่วหาโคแบทได้เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะถ้าเราได้โคแบทแล้วเราแปะ1จี้ตีไปแล้วเนี่ยเราสามารถรีทีได้อยู่แล้วไงเราจะได้เอาโคแบทขึ้นไปลุยต่อได้นะครับผมก็มองว่าเด็กเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยครับทุกคนอันดับที่7นะครับเด็กบัตโวกับฟิลโมซาครับผมเขาได้ใส่บัตโว2ฟิลโมซา2คาทาน่า1แล้วก็เซเรรา2นะครับผมหลักๆก็ต้องเอาฟิลโมซาหรือคาทาน่ายืนหน้าอยู่แล้วแปะจี้ตีไปนะครับทุกคนเมื่อตายจี้ตกไปอยู่สุสานใช่ปะระหว่างนั้นเราก็จะแปะบัตโวไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเขาก็ได้ใส่นะครับในส่วนของบอลเซอร์ปี2เบเซอร์รีเสิร์ชโจทย์2นะครับลูซามีน2นะครับผมแล้วก็เซรัส2ผมมองว่า8ใบนี้เป็น3,000ของเด็กนี้เลยนะครับผมการที่เขาใส่เซรัส2เนี่ยเพราะว่าเขาได้ใส่ตัวฟิลโมซ่ามา2ครับทุกคนเพราะว่าสามารถตีไปเจาะแผงหลังได้ใช่ไหมจะได้ไซรัสดึงขึ้นมาให้บัตรโวฆ่าง่ายๆก็ได้นะครับผมการที่เขาใส่ลูซามิน2มีข้อดีเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวฟิลโมซ่าหรือคาหน้าตายใช่ไหมครับเราอาจใช้ลูซามินดึงจี้นะครับมาให้ตัวบัตรโวขึ้นไปลุยตี120ดาเมจต่อได้เลยนะครับทุกคนการที่เขามีอิริกะถึง2ใบครับหลักๆก็จะฮิวให้กับตัวฟิลโมซ่าก็ได้คาหน้าก็ได้ถ้าเจอนกเหลืองเนาะแต่ว่าถ้าเจอเอียด้วยกันก็อาจจะมาฮิวให้กับบัตรโวก็ได้นะครับผมเขาได้ใส่เลดการ์ดมา1ใบมา1ใบมาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมองว่าใส่มาคู่อย่างเงี้ยโอกาสที่ตัดมือให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นไม่ได้มันสูงมากๆนะผมก็มองว่าเป็นวิธีการเล่นที่ดีนะครับผมแล้วเขาได้ใส่รีบเคปมา1ใบนะรีบเคปนะครับถ้าเจอนกเหลืองอาจจะแปะให้ฟิโนโมซ่าคาฮาน่าก็ได้นะครับผมแต่ผมก็มองว่ามันอาจจะค่อนข้างยากนะคือถ้าเราโดนนกเหลืองตีมา2ครั้งยังก็ตายใช่แต่ถ้าเราโดนตัวไทนันตอดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะพอจะแปะได้ผมมองว่าถ้าหลักใส่มาใบเดียวแปะให้บัตรโวดีกว่าครับทุกคนอันดับที่6นะครับเขาเล่นเด็กโคแบทกับนิมเฟียครับทุกคนอันดับที่6นะครับเขาแตกต่างที่8แค่2ใบเท่านั้นนะครับเขาไม่ใส่ไซรัสนะครับเขาใส่ซาบิน่าแทนครับทุกคนเปิดซาบิน่าตัวหลังมาฆ่านะครับก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะบางทีใช้ซาบิน่ามันก็ได้ผลเนาะแบบเลือดเขาเต็มนะแต่บางทีเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามสมมติว่าเขามีตัวใหญ่อยู่ตัวนึงแล้วก็ตัวเล็กที่บาดเจ็บใช่ไหมครับเราซาบิน่าไปปุ๊บเขาอาจจะตัวใหญ่มาให้เราก็ได้อาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงๆครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของซูแบทนะครับผมอันนี้เขาไม่เรียกเป็นซูแบทติดพิษนะเขาเรียกเป็นแบบว่าซูแบทแปะ1จี้ตีไป20ดาเมจนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเพราะอะไรนะเขาอาจจะกลัวการเจอสกาโมลี่ติดในส่วนของโปเกมอนทูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะก็เลยใส่มาแบบนี้อย่างละหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันดับที่5นะครับเด็กกิเรนากับดาร์กไลน์นะครับผมอันดับที่5อันดับที่2อันดับที่1นะครับดิดเด็กคล้ายๆกันอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับกิน่ามา2ใบดักไลมา2ใบนะครับก็หลังๆจะเอาดักไลยืนหน้าเอาตัวกิน่าไว้ข้างหลังนะครับทุกคน8จี้ดักไลแล้วก็เพิ่มจี้กิน่าไปนะครับเขาได้ใส่โปรยบอลเสิร์ฟไปอีก2เบเซอร์รีเสิร์ชจั่ว2นะครับผมมาเป็น3มันของเด็กนี้นะครับผมเขาเลยจะใส่เลดการ์ด1ใบนะครับแล้วก็มาอีก1ใบนะครับมาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามผมก็ถือว่าดีสำหรับเด็กนี้นะครับทุกคนเขาได้ใส่ลีฟมา1ใบเผื่อถอยตัวที่บาดเจ็บหรือว่าถอยตัวที่จี้ครบแล้วนะครับเอาขึ้นไปตีก็ได้นะครับผมเขาได้ใส่เลการ์ดมา1ใบมาปิดงานนะครับแล้วก็ใส่ซาบิน่า1เซรัส1นะครับอาจจะถ่วงเวลาหรือปิดงานก็ได้นะครับทุกคนเขาได้ใส่กุดมามาด้วยนะครับทำลายป้อมทูของฝ่ายตรงข้ามบางทีลิสตอนอาจจะติดในส่วนของแจ้งเคฟนะครับทำให้เราฆ่ายากก็ใช้กุดมาไปก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนเขาได้ใส่คุณจอยมา1นะครับถ้าได้เล่นเด็กกีน่าก็ต้องใส่คุณจอยอยู่แล้วเนาะแล้วเขาได้ใส่คิวโพชั่น1ด้วยแล้วก็แจ้งเคฟ1ด้วยนะครับถ้าเกิดใช้นะครับ3การ์ดใบนี้พร้อมกันนะครับสามารถคิวมาได้ทั้งหมด70เลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับทุกคนเขาได้ใส่ล็อกกี้ให้เม็ดมา2นะครับหลักๆก็เอาไว้ล็อกไลน์เนาะก็แปะตัวหน้าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตีมาก็ต้องบาดเจ็บนะครับถ้าเขานะครับซาบีน่ามาแล้วก็เอาตัวที่ติดล็อกกี้ให้เม็ดเอาขึ้นไปให้เขาแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนในส่วนของแจ้งเคฟต้องแปะตัวที่แบบว่าเอาขึ้นไปตีและคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะสวนกลับมาไม่ได้ครับเพื่อนๆผมมองว่าเด็กกีน่ากับดาร์กไลน์อยู่อีกยาวๆเลยนะเพราะว่าเด็กนี้มันเก่งจริงครับเพื่อนๆ
อันดับที่1นะครับอันดับที่1กับอันดับที่5นะครับเด็กๆจะคล้ายๆกันแตกต่างแค่ใบเดียวนะครับก็คือเขาเอากุดมาออกไปนะครับใส่ซิลเวอร์มาแทนนะครับผมก็มองว่าดีนะสำหรับเด็กกีน่ากับดาร์กไลน์นะเพราะว่าเราตัดไม้ตัดมือเขาอะด้วยทั้งเลสแล้วก็มาแล้วนะครับการใช้ซิลเวอร์ก็เหมือนกับการตัดมืออีกใบหนึ่งนะครับทุกคนเราก็มาดูก่อนบางทีว่าเขาจะปิดเกมเราได้นะขอดูหน่อยซิมีซาบีน่าไหมมีเซรัสไหมถ้าเกิดมีปุ๊บเอากลับเข้าเด็กไปเลยเราอาจจะชนะแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนผมก็มองว่าการใส่ซิลเวอร์มาแบบก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันดับที่2นะครับผมเขาเล่นเป็นกิเรนาดาร์กไลท์แล้วก็1นิฮิเลโกะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใส่ในส่วนของตัวล็อกกี้เฮมเมดนะครับเขาตัดไป2ใบใส่ตัวพอยซันบัตมาแทนก็ถูกต้องนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตีมาติดผิดครับทุกคนเราจะใช้ความสามารถของนิฮิเลโกะนะครับผมถ้าเรามี1ใบเนาะก็ทำให้ดาเมจนะครับในการติดพิษนะครับกลายเป็นเพิ่มอีก20ดาเมจเลยนะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวโปเกบอลเซอร์เบย์2เวอร์ซรีเสิร์ชจวด2นะครับผมแต่ลีฟเนี่ยเขาได้ใส่มา2นะครับเขาตัดมาออกไปเป็นลีฟ2แทนเผื่อมาถอยนะครับทุกคนแล้วเขานะครับก็ได้ใส่คุณจอยมา1นะครับโพชั่นฮิล1แจงเคฟ1มีเซรัส1แล้วก็ซาบิน่า1นะครับมาปิดงานหรือถ่วงเวลาก็ได้มีซิลเวอร์1นะครับตัดไม้ตัดมืออีกเพิ่มอีก1ใบทุกคนถ้าถามว่าเล่นแบบนี้ได้ไหมมันก็ได้นะเพราะมันก็เก่งอยู่แล้วนะการที่ไม่ใส่มาแต่เรามีเดดการ์ดตัดอยู่แล้วไงแถมมีซิลเวอร์ตัดได้อีกใบหนึ่งมันก็โอเคเหมือนกันนะครับผมมองว่าณช่วงนี้จะเป็นช่วงการเทสครับทุกคนผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีนะครับแบบว่าลิดเด็กกับที่มีการเปลี่ยนใบนู้นใบนี้อีกสักพักหนึ่งครับผมแล้วอีกหน่อยก็ประมาณสักวีคที่3นะครับลิดเด็กก็จะนิ่งมากขึ้นครับผมอันดับที่4เด็กดอนแฟนกับแลมพาโดสครับทุกคนเขาได้ใส่ตัวแพนพี่มา2ดอนแฟน EX มา2นะครับตัวแพนพี่เขาเลือกเป็นตัวเก่านะครับมีเลือด60ครับทุกคน81จี้เป็นจี้ต่อสู้ตีไป20ดาเมจค่ารีที2ครับเพื่อนๆแล้วเมื่อเขานะครับอีโวเป็นดอนแฟนนะครับเป็นมอน EX นะครับมีเลือด160ครับทุกคน81จี้ต่อสู้นะครับตีไป50ดาเมจครับทุกคนแต่ถ้าการ์ดนี้นะครับมีการ8จี้ตั้งแต่3จี้ขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับบวก Attack เพิ่มขึ้นอีก60ครับทุกคนจากตี50ก็กลายเป็นตี110ดาเมจนะครับค่ารีที3ครับผมถ้าถามว่าทำไมนะครับเขาไม่ใส่ตัวแพนพี่ที่เป็นตัวใหม่มานะครับตัวใหม่เนี่ยเขามีเลือด78 1จี้ตีไป30ดาเมจใช่ไหมครับแล้วเมื่อตีเสร็จแล้วทำดาเมจตัว10หน่วยด้วยนะครับทุกคนคือถ้ามองแบบนี้มันก็จะดูว่าคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับตัวเก่าเลยนะครับทุกคนแต่เมื่อเขาอีโวเป็นดอนแฟนเมื่อไหร่นะครับตัวดอนแฟนตัวนี้เลือดจะไม่เต็มทุกคนจะเหลือ150ครับผมเมื่อเหลือ150แล้วผมมองว่าเขาน่าจะกังวลในการเจอลิซันดอนนะในความคิดของผมนะครับเขาก็เลยแบบว่าเลือกเป็นตัวนี้มาไม่อยากให้แบบเสียเลือดเลยนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ในส่วนของฮิลหรือว่าแจงเคฟมาเลยนะครับผมคิดได้ประมาณนี้ครับทุกคนแต่ถ้าใครนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้าใส่ตัวนี้ผมมองว่าเวิร์กกว่านะเพราะว่าเราแปะเนี่ย1จี้ตีไป30พวกเบบี้โปเกมอนตายหมดเลยนะครับผมก็จะเชียร์ตัวนี้มากกว่านะครับทุกคนถัดไปนะครับเขาได้ใส่สกาวฟอสซิลมา2ไคโดส1แลมพาโดส2นะครับผมก็จะเหมือนกับสามัญของเด็กแลมพาโดสเลยเนาะเขาได้ใส่โปเกบอลเสิร์ชเบสิก1นะครับเพราะว่าตัวนี้ฟอสซิลมันเสิร์ชไม่ได้อยู่แล้วนะครับตัวแพนพี่ก็ต้องขึ้นตัวแรกนะเพราะฉะนั้นเอาโปเกบอลมาเสิร์ชรีดเด็กอีกใบหนึ่งก็เพียงพอแล้วครับทุกคนเขาได้ใส่นะโปรเซอร์รีเสิร์ชจวด2นะครับมาเป็นสามัญของเด็กและแคนดี้อีก2เป็นสามัญของเด็กด้วยนะครับผมเขามีเลดการ์ด1ใบครับมาตัดมือของฝ่ายตรงข้ามผมก็ถือว่าโอเคมีซิลเวอร์มา1ใบนะครับผมก็ถือว่าโอเคเนาะบางทีเราเอาแลมพาโดสยืนหน้าแล้วตัวหลังเราอาจจะเป็นฟอสซิลหรือว่าแฟนฟี่ก็ได้นะครับผมเราอาจจะกลัวซาบิน่าเนาะใช้ซิลเวอร์ไปปุ๊บมีซาบิน่าเราเอากลับเข้าเด็กไปอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วเขาก็มีสลัด1ใบนะมาปิดงานเพราะว่าตัวดอนแฟนดาเมจเขาไม่แรงมากใช่ไหมทุกคนอาจจะต้องแบบมีการถอยหลังไปแล้วก็สลัดดึงขึ้นมาเอาแลมพาโดสตบไปแบบนี้ก็ได้นะครับมีกุดมา1ใบทำลายไวมันทูผมก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวไลล่า1ใบด้วยนะครับไลล่าหลักๆเนี่ยน่าจะเอามาถอยตัวดอนแฟนเป็นหลักเลยนะครับผมเพราะว่าใบนี้เขาบอกว่าเมื่อโปเกมอนของเรานะครับบาดเจ็บนะครับสามารถสวิตช์มาอยู่ข้างหลังได้นะครับทุกคนผมก็มองว่าถ้าตัวนี้ใกล้ตายเงี้ยเราอาจจะสวิตช์มาอยู่ข้างหลังมันก็โอเคนะแล้วเอาดัมโดดขึ้นไปจบก็ได้นะเพราะว่าดัมโดด81จี้มีดาเมจถึง130เลยนะผมถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะทุกคนมันเก่งจริงดัมโดดเพื่อนๆแล้วก็ตีลูเกียนะครับก็ตีครั้งเดียวก็ตายเลยนะครับผม
ผมก็มองว่าการจับคู่ระหว่างดอนแฟนกับแลมพาโดสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับผมถ้าถามว่าระหว่างซิวารีแลมพาโดสกับเด็กนี้อันไหนเก่งกว่ากันนะครับมันอาจจะพูดยากเหมือนกันเนาะแต่ผมมองว่าถ้าซิวารีแลมพาโดสเราไปใส่พวกเบบี้โปเกมอนสามารถสู้กับเด็กนี้ได้นะแต่ว่าถ้าไม่ใส่เบบี้โปเกมอนผมมองว่าสู้ยากทุกคนเพราะว่าในการปั๊มจี้ถ้าเราเล่นคนแรกเมื่อไหร่เด็กซิวารีแลมพาโดสจะสู้เด็กนี้ไม่ได้นะครับจะเล่นค่อนข้างลำบากแต่ว่าถ้าเราได้เล่นคนแรกแต่เรามีในส่วนของตัวเบมอนเบบี้นะครับก็สามารถสู้กับเด็กนี้ได้ครับทุกคนอันดับที่3นะครับเขาเล่นเด็กซิวารีกับออริคอริโอครับทุกคนเขาได้ใส่ไทนันมา2ซิวารี2ออริคอริโอ2แล้วก็พีจู2นะครับเพื่อนๆเขาได้ใส่นะปอยบอลเซอร์บี2 เพอร์เซอร์รีเสิร์ชจวด2นะครับการเดียน2ครับทุกคนหลักๆนะ6ใบนี้ก็จะเป็น3มันของเด็กนี้เลยนะครับผมเขาได้ใส่จีโอวานี่มา1ด้วยนะครับเผื่อไทนันนะครับตีไปนะครับเจอมอนเบบี้เนาะเขาตีแบบดาเมจพื้นฐาน20อยู่แล้วนะครับติดจีโอวานี่ไปก็คือชัวร์30ดาเมจครับทุกคนทอยได้ก้อยก็30ดาเมจเหมือนเดิมถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเขาติดไปปุ๊บถ้าเขาทอยได้หัวได้50ดาเมจตอนถ้าลงจากจีโอวานี่เนี่ยก็สามารถตีซูแบทนะครับร่าง1ตายได้เลยนะครับทุกคนเขาได้ใส่ไซรัสมา1ใบเนื่องจากว่าดาเมจไม่เยอะมากก็อาจจะไซรัสดึงมาฆ่าก็ได้หรือดึงมาถ่วงเวลาก็ได้นะครับมีมาตัดไม้ตัดมือ1ใบถือว่าโอเคแล้วก็มีซาบิน่าอีก1ใบมันอาจจะเอามาจบงานก็ได้หรือว่าถ่วงเวลาก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีกุดมา1ใบครับทุกคนเผื่อว่าเขาอาจจะแปะในส่วนของ Poison Bar หรือ Rocky Helmet ไว้นะครับถ้าเราเอาตัว Oricorio ตีไปอาจจะลำบากใช่ไหมครับเพื่อนๆก็กุดมาทิ้งซะเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Silver เนาะบางทีถ้าเราอาจจะเหลือในส่วนของตัวเนี้ยออริคอโอแค่ใบเดียวนะครับเราอาจจะใช้ซิลเวอร์นะครับดูในมือของฝ่ายตรงข้ามทุกคนถ้าเกิดเขามีซาบิน่าอยู่นะครับก็เอากลับเข้าเด็กไปเลยครับทุกคนการที่เขานะครับจะมาซาบิน่ามาฆ่าตัวหลังเรามันก็จะได้ยากมากขึ้นครับทุกคนก็ต้องไปลุ้นในดวงอีกทีนะครับว่าเขาจะจวดได้หรือเปล่านะครับผมก็มองว่าเด็กนกเหลืองมันเก่งอยู่แล้วครับทุกคนมันเก่งจริงครับเพราะว่าตัว EX ตีมันไม่เข้าเลยครับผมมองว่าถ้าใครเล่นเด็ก EX ก็ควรจะใส่ตัวธรรมดามาอย่างต่ำสักใบหนึ่งเพื่อมากำจัดนกเหลืองนะครับผมถ้าถามว่าในทัวร์นาเมนต์เจอนกเหลืองมันเจอแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในการเล่นแรงมันก็มีการที่แบบว่าเจอนกเหลืองบ้างนะครับอาจไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็นี่ก็ไปลองดูกันได้นะครับทุกคนการใส่จีโอวานี่มาผมมองว่ามันตอบโจทย์จริงๆครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้พูดลิสต์เด็กที่ 1-8 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าถามว่าผมชอบลิสต์เด็กไหนมากที่สุดนะครับก็ชอบลิสต์เด็กของดอนแฟนกับแลมพาโดสครับทุกคนผมมองว่าการจับคู่ของเขาเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมถ้าดอนแฟนตายแลมพาโดสขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ถ้าดอนแฟนบาดเจ็บนะครับยังแปะจี้ไม่ครบแปะได้แค่จี้เดียวแล้วตอนนั้นเขาตัวเก่งขึ้นมาแล้วเราอาจจะใช้ไล่ล่าถอยดอนแฟนเอาแลมพาโดสขึ้นไปหวดเลยก็ได้เหมือนกันนะผมมองว่าการเล่นแบบนี้มันค่อนข้างดีเลยนะผมก็เลยค่อนข้างจะเชียร์เด็กนี้นะครับทุกคนผมก็ค่อนข้างชอบครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Vivitori หน่อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆแต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมากทุนจดทะเบียนบริษัท5 ล้านบาทเปิดมากกว่า5ปีโปรโมชั่นดีๆสุดคุ้มและปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้นลิงก์ Facebook Fanpage และ LINE อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย